ที่การจัดการขยะบนบกก่อนเพราะบนบก 80% ที่เราบอกตกทะเลถ้าจัดการให้ถูกต้องเนี่ยลงทะเลก็น้อยลงไปนะครับวันนี้นโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ยท่านพลเอกสุรศักดิ์พูดถึงเรื่อง3เรื่อง1เลิกบางจุดเลิกได้เลยสิ่งกยุทธ์เราต้องเลิกนะฮะ2ลดในบางจุดเช่นห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆก็ลดก็ว่าไปนะครับแล้วก็ขอเรียนน้องประชาชนว่าวันนี้เรามีตัวเลขบอกว่าเราผลิตขยะพลาสติก8ใบต่อวันต่อคนขอลดเหลือวันละ2ใบได้ไหมนะครับสุดท้ายสุดการหานวัตกรรมใหม่เช่นพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็กรมทรัพยากรทะเลสาบเรามีการทำบูมดักขยะปากแม่น้ำซึ่งเราดำเนินการอยู่ถ้าสำเร็จเนี่ยก็จะใช้ทั้งประเทศนะครับในการจะแก้ปัญหาให้ขยะลงทะเลครับวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยในการจะลดตั้งแต่เม็ดการผลิตถุงจนห้างร้านต่างๆบอกว่าปี 2570 เนี่ยจะลดครึ่งหนึ่งเพราะนั้นชัดเจนแล้วเขาMOU มาแล้วเพราะนั้นในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยภาคราชการเราก็จะร่วมในการที่ช่วยในการลดตรงนี้ให้มากที่สุดนะเพราะฉะนั้นผมว่าการประเมินเนี่ยก็ประเมินปีต่อปีในการแก้ปัญหาครับ